ค่ะรีองรีวิวนะคะวันนี้มาที่อ่างน้ำร้อนเชียงดาวนะคะน้ำพุร้อนนะคะนี่ค่ะเป็นส่วนตัวนะคะ脱鞋子，你往里找，你往里找，你找到找上去，上坐那，坐那，你把脚放那个台阶那。อันนี้นะคะจะเป็นแนวแบบญี่ปุ่นเลยนะคะแบบนอนแช่เป็นแบบ private นะคะถ้าแช่เท้าก็ชั่วโมงละ20 บาทต่อคนแต่ถ้าเกิดแช่ตัวทั้งตัวก็ชั่วโมงละ50 บาทต่อคนนะคะบรรยากาศดีนะคะมีฝั่งน้ำเล็กๆแล้วนี้เรามาทานข้าวกลางวันที่ร้านต้าหยงบะหมี่เกี๊ยวยูนนานนะคะอยู่ที่หมู่บ้านอรุโนไทยนะคะมันจะใกล้ๆกับบอร์เดอร์ที่จะข้ามไปฝั่งพม่านะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดมาที่นี่แล้วไม่ได้ทานแสดงว่ามาไม่ถึงนะคะเป็นภาษาจีนหมดเลยเห็นไหมคะอันนี้นะคะเกี๊ยวซ่าของที่ร้านนะคะมีน้ำจิ้มด้วยนะคะซอสกินจิ้มเลย听你的。没有，我那个刚才抽着一个球员。อร่อยไหม抽到อร่อยมากนะคะผลดูหน้า范迪克那个，对，现在最好中后卫。บะหมี่แห้งนะคะบะหมี่น้ำนะคะชิมสิจ๊ะข้าวซอยนะคะหมี่แห้งมาต่อกันที่ม่อนแจ่มนะคะตอนนี้มีคล้ายๆกับเทศกาลดอกไม้คือดอกไม้เต็มม่อนแจ่มเลยนะคะวิวสวยมากค่ะคนเยอะสุดๆไปเลยนะคะทางเข้าน้ำตกแม่ยะนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกกันค่ะนี่นะคะมีห้องน้ำด้วยนะคะสะดวกสบายมากนะคะทางเดินก็ไม่ลำบากนะคะทางเดินเป็นปูนไม่ลำบากนะคะ น
ไม่อนุญาตให้เอาของกินมากินข้างในนะคะ เห็นไหมคะ สวยตะลึงมาก ว้าวสวยไหมคะ สวยมาก